เราอยากใช้ชีวิตแบบอยู่กับปัจจุบันค่ะไม่อยากอยู่กับอดีตก็เลยตัดสินใจว่าต่อไปเนี้ยอยากลองใช้ชีวิตแบบที่อยากทำอยากทำอะไรก็ทำอะไรเงี้ยการทำมามิโอก็คือหนึ่งในนั้นด้วยเป็นก้าวสำคัญเหมือนกันเราชอบความมันนะความจัดจ้านอะไรเงี้ยเราชอบแฟชั่นยกตัวอย่างศิลปินก็อาจจะแบบเดวิดโบวีอะไรเงี้ยคาแรคเตอร์เขามันจัดแล้วมันสนุกดีอะพอภาพกับเสียงมันส่งกันนะมันจะยิ่งแบบ powerful เราว่าทั้งเพลงกับชุดอะมันมีความคาดเดาไม่ได้ดีค่ะคนอาจจะไม่เคยได้ยินวิธีการร้องของเราแบบนี้เนื้อเพลงแบบนี้วิธีการเล่าเรื่องที่มันลองอะไรต่างออกไปเราเป็นคนเขียนเพลงอยู่แล้วสมัยก่อนก็จะเป็นการอัดใส่มือถือไว้เปิดให้เพื่อนฟังแล้วเราก็มาแจมกันแต่ของมามิโอเนี่ยก็จะคล้ายๆกันค่ะแต่ว่าเปลี่ยนจากเอาให้เพื่อนฟังเป็นเอาให้โปรดิวเซอร์ฟังมันมีอย่างหนึ่งที่เปลี่ยนไปชัดอะคือเพิ่งเริ่มใช้โปรแกรมที่ชื่อว่ากลัดแบนเป็นเพราะว่าตอนผ่าตัดอะเล่นกีตาร์ไม่ได้หมอไม่ให้ก้ม ก็เลยแบบมีแค่มือถือเครื่องหนึ่งแล้วเราก็แบบอ่ะลองเล่นดูลองกดลูปกล้องหากรูฟหาจังหวะแล้วก็หาคอร์ดใส่เข้าไปแล้วก็อัดลองเข้าไปมันก็จะทำให้ตัวเพลงอะมันมีมูฟเมนต์มากขึ้นเห็นภาพรวมของเพลงมากขึ้นก็เนื้อร้ายเราเริ่มจากความสนุกอะเพลงนี้พี่ปอนเป็นโปรดิวเซอร์ช่วงปีที่แล้วอะเราก็มีโอกาสได้ไปงานแบบที่พี่ปอนเขาเปิดดีเจอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยชอบว่ะแบบถ้ามีเพลงให้พี่ปอนเป็นคนทำอะเราว่ามันน่าจะสนุกดีใส่ความอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาเพลงมันดูเล่นได้เยอะด้วยเนื้อเพลงที่มัน aggressive อยู่ในนั้นนะมันก็น่าจะเหมาะกับบีทที่มันแบบหนักๆหน่อยเราว่ามันทำให้เราอยากเป็นคนที่แบบเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิมเลยเอาตัวเองอยู่ในที่ที่เราสบายใจเราอยากใช้ชีวิตแบบอยู่กับปัจจุบันค่ะไม่อยากอยู่กับอดีตก็เลยตัดสินใจว่าต่อไปเนี้ยอยากลองใช้ชีวิตแบบที่อยากทำอะไรก็ทำอะไรเงี้ยการทำมามิโอก็คือหนึ่งในนั้นด้วยเป็นก้าวสำคัญเหมือนกันเราชอบโปรเซสในการสร้างมากเลยวินาทีที่แบบเนี่ยวันนี้จะปล่อยเพลงแล้วเดี๋ยวคนจะได้ยินแล้วเดี๋ยวคนจะได้เห็นชุดนี้แล้วเราว่ามันแบบสนุกอะแต่ถ้าถามว่าคาดหวังว่าคนจะเก็ตไหมเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันมันไม่ต้องเข้าใจขนาดนั้นก็ได้ปล่อยใจไหลๆไปค่ะส่วนคนจะแบบชอบไม่ชอบหรือไง ก็ลองมาคอมเมนต์ดูได้นะคะเราใจร้ายกับตัวเองเหลือเกินเราแคร์คนอื่นมากกว่าตัวเองแล้วอะไรแบบนั้นอ่ะมันเกิดขึ้นได้ยังไงก็ไม่รู้เราทำไปทำไมก็ไม่รู้อาจจะเป็นช่วงวัยด้วยที่ต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆต้องโดนกระทืบไปเรื่อยๆถึงจะรู้ว่าแบบเจ็บนะอยากให้รักตัวเองกันเยอะๆเกิดแล้วตายคนเดียวตัวเราก็จะอยู่กับเราแบบไปจนวันตายอ่ะ